ค่อยๆเหยียบ be careful hand เหยียบเหยียบเหยียบ be careful hand เหยียบไปเลยเหยียบไปอีกโอเค careful hand นะโอเคเหยียบไปเลยไม่ต้องดึงไงเดี๋ยวมันไปเองลูกหนูแค่คอยจับอันนี้ไว้เห็นนะเหยียบแค่ be careful hand be careful hand ลงไปอีกก็ได้เหยียบหน่อยก็ได้แต่มือหนูระวังเหยียบเยอะๆดิเหยียบเยอะๆช้าๆโอเคไหมโอ้ยเหนื่อยซิตี้ไม่เล่นลูกชอบไหมโอเคstop โอเค good นะโอเค